น่าจะได้เลยแต่ว่าคลิปนี้ไม่ค่อยมั่นใจเรื่องได้ตัวเพราะว่าเนี่ยดูเลยยังไม่ทันได้ตกเลยแค่ตั้งเบ็ดไว้เฉยก็ซัดเอาสาหร่ายขึ้นมาแล้วสาหร่ายมันเยอะจริงๆว่ะเราจะหวังผลซูมกล้องได้ไงเม็ดแรกก็ดึงสาหร่ายมาขนาดนี้แล้วโอ้ค้างสาหร่ายเนี่ยเม็ดปลาเข้ามีไฟป่าเพียบผมติดสาหร่ายติดสาหร่ายมีอาการปลากินชัดๆมั้งไหมมีทุ่งสายคล้ายๆปลาเข้าแบบมีลักษณะกระแทกกระเทินตอนนั้นไม่กระแทก
ปัญหาคือเนี่ยตรงเนี้ยพอนิ่งๆนานๆจะเป็นอย่างเงี้ยก็บอกแล้วมันตกยากถึงก็แห้วแหละเพื่อน แล้วแต่ว่า ดูว่าจะรอดตัวไหมวันนี้ ไม่รู้เห็นมันลงอย่างเงี้ยผมเอาอ่ะ ดูว่าวันนี้จะรอดตัวกันไหม ก็มันตึกอยู่หลายเที่ยวนะแล้วมันลงวึบผมก็ลงกระตุกแล้วถ้าติดตัวก็มีน้ำหนักถ้าไม่ติดตัวมันก็ขึ้นมาอย่างเงี้ยยอมกระดกสนุกสนใจนี่ฮะปาร์ตี้อย่าไปคิดเลยมากสนุกกันหนาตึกใจแค่ตรงนี้พอคิดอย่างนี้ปึ๊บขาเลยลงใจเลยนะไก่ไปนิดหนึ่งก็ มีพาดต่อสารา ไก่ไปนิดเดียวนะปล่อยมันสักพักเดี๋ยวก็เปลี่ยนตุ้นผมมันยกหน่อย มีอาการยกนิดหนึ่งหรือยกเหยื่อหลุดยังไงเหยียบไม่ลงหรอกมันเป็นหินพี่อนนท์ต้องค่อยๆขยับรูเหยียบมันก่อนอย่าให้พวงเลยกองไป
นั่นแน่มีอาการปลากินไว้โดนไว้เฮ้ย อยู่ด้วยเว้ย อยู่ด้วย โอ้โห อยู่ด้วย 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 อยู่ด้วยเฮ้ยอยู่ด้วยอยู่ด้วยอื้อหือตัวนิดเดียวแรงดีชิบเป่งเลยอ๋อมันติดล่มเลยเว้ยงัดไม่ขึ้นปลาตัวไม่ใหญ่นะแต่เป็นตะโกกไงนี่ไงเห็นปะอ่ะตักให้หน่อยเพื่อนนนท์เอื้อมหน่อยผมตักเองก็ได้ยอมแล้วถ้าอย่างนี้มีกระจายซูมทุ่นหน่อยเว้ยอย่างนี้เดี๋ยวซูมทุ่นให้ดูครับ เมื่อได้ปลาตัวแรกเห็นหน้าปลาตัวแรกแล้วก็มีกำลังใจแล้วแต่ผมไม่แห้วแล้วรอพี่อานนท์คนเดียวเอาละคราวนี้ก็จะซูมทุ่นให้เพื่อนๆชมแล้วกัน แต่ว่าผมบอกตรงเลยเหนื่อยงานนี้ต้องใช้เหยื่อหนักเหยื่อแน่นแล้วก็แช่รอซึ่งมันเป็นสไตล์ตกปลาใหญ่ปลาห่างตัวปลาไม่มีฝูงนะก็จะไม่เหมือนกับที่ผ่านๆมาที่ผ่านๆมาเนี่ยผมจะปั้นเหยื่อทอยปั้นเหยื่อทอยใช่ไหมอันนี้5-4อย่างนี้แล้วก็ทอยลำบากดีไม่ดีเตะกล้องล่วงน้ำอีกก็เลยเขาเรียกว่าลักษณะเฝ้าทอยเหยื่อเฝ้าเราเจอจุดปลากินแล้วปลากินทีนี้ก็ต้องซูมทุ่นไปทุ่นอยู่ไหนจมแม่แต่ว่าปลาเล็กมันก็ไม่เชิงนะข้างหลังมันมีเม็ดปลาใหญ่ขึ้นอยู่ไงมันมีเม็ดใหญ่ขึ้นอยู่ด้วยนะเดี๋ยวดูวันทอยลงไหมมันทอยลงที่เดิมมันมีอาการดูกล้องก่อนลงไหมลงปื๊ดปึกไกลไปนิดหนึ่งยกหน่อยหนึ่งเอาละตรงนี้ได้เข้ากล้องไหมไหนวะทุ่นหายเว้ยทุ่นหายเว้ยอ๋ออยู่นี่กลางจอพอดีมันมีอาการทอยลงตรงนี้มันมีอาการถ้าทุกเม็ดเลยยังไม่ขาดยังพิมพ์แบบแต่มันมีเม็ดเนี่ยมีเม็ดขึ้นต่อไปเป็นปลานี่แหละดูอาการทุ่นแล้วมีปลาเนี่ยเห็นไหมยังปอหลีกไปไม่หลีกใช่ไหมไม่หลีกใช่ไหมไม่หลีกกูจะวัดให้ไม่หลีกโอ้โหดอกนี้นี่นนเอ้ย
มันยกจึกลอยไวๆน่าจะเป็นปลาประมาณโฉบอะนะตระกูลปลาสร้อยแน่ตระกูลปลาสร้อยปลาตะเพียนกินไม่แน่นน่ะมาแล้วไอ้ตัวนี้มันต้องกินกระแทกแบบนี้มันต้องกินกระแทกแบบนี้มันต้องกินกระแทกแบบนี้ฟ้าสวยปลาดีมันต้องกินกระแทกแบบนี้ไอ้ที่นิ่มๆมันไม่ใช่ตักให้หน่อยตักข้างใต้เลยโอเคเดี๋ยวมันต้องกินกระแทกแบบนี้ตัวไม่ใหญ่ตัวนี้เป็นกระโกกไม่เท่าไหร่ไซส์นี่นะครับคุณลองสังเกตดูนะมันจะมีปลาอยู่ฝูงหนึ่งเห็นไหมเป็นปลาซิวนะครับเนี่ยผมหย่อนลงตรงนี้นะครับเห็นไหมมันจะกินเหยื่อที่ฟุ้งๆเท่านั้นเห็นไหมมันจะลุมกินเลยนะครับหลังจากเหยื่อลงพื้นแล้วมันก็จะไม่ค่อยสนใจนะครับแล้วถ้าผมโยนผิดตำแหน่งมันก็จะไม่กินนะถ้าผมโยนเข้าไปใกล้ๆอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ค่อยเข้าเห็นไหมเหยื่อกองอยู่ตรงกองหินเนี่ยเยอะแยะมันไม่เข้ามากินขาวเลยมันจะกระเถิบมาอีกนิดอีกคืบเดียวมันก็ไม่เอาแต่มันจะกินตรงนี้นะมันจะกินตรงเหลี่ยมนั้นพอดีนะครับเพราะฉะนั้นเวลาการโยนเบ็ดเราจึงต้องจำเป็นจะต้องโยนให้เข้าจุดให้ตรงจุดผิดกันคืบเดียวก็ไม่ดีต้องแม่นนะครับ
ยะเท่าไหร่4-5ใช่ไหม ครับ เล่นยุบกินไม่ขาดมีเม็ดขึ้นซะด้วยนะกินไปเหอะคุกเหยื่ออยู่เฮ้ยโดนเลยตัวใหญ่กว่าเดิมหน่อยแหมคนมาพอดีโอเคกำลังคุกเหยื่อเลยตอกพัวคือล้อมทุนเลยยังไม่ยอมกินอีกไอ้หอกหัก เม็ดคือล้อมทุก เออคอเคลียร์ตรงนั้นน้ำมันลึกไปไหมก็คือวิเคราะห์ที่ดี
เม็ดมันขึ้นหลังทุ่นยิบยิบยิบหน้าวัดที่เป่งเลยลงแล้วมันลงไม่เต็มต้องหัวแล้วเนาะไหลตึ๊บตึ๊บเม็ดมันเข้าหน้ากินเหรอไม่กินไป
เม็ดมันเข้าหน้ากิน แต่มันไม่กินติดคอสาหร่าย ทุ่นลงกึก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 ลงแบบไม่เป็นสมูทลงไปสะดุดไปดูเม็ดมันขึ้นหน้าโดนที่หายแล้ว โอ้จึ๊ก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  ไม่ไปไม่ลงไม่อะไรทุ่นสั่นอย่างนั้นก็ตึ๊กลงแล้วไว้เริ่มลงแล้วลงที่ขึ้นข้อมันไม่บวกเลยว่ะงั้นลงมาทำไมแค่นั้นนะปากกัดคันดังตุ้งตุ้งตุ้งเลยมันกัดทุ่นอยู่แล้วไม่ได้กินเหยื่อแล้วกัดทุ่นตัดสายเมนแล้วให้เดี๋ยวสายเมนขาดไว้
ลุ้นได้ใจ หืม ลุ้นได้ใจ มันลงมาแค่ข้อสอง มันไม่มิดข้อหนึ่งเลยไม่วัดไม่ทุกตัว ปลามันต่อเหยื่อแล้วมันกัดขาทุ่นวะเนี่ย แต่เม็ดปลามันเข้าอยู่อะมันยังไม่ยอมกิน ไม่ยอมกินที่ตัวเบ็ด โอ้โห กว่าจะกินได้ กว่าจะกินได้ นานชิป กว่า จะได้ปิดคลิป กว่าจะได้ปิดทริป กว่าจะได้ปิดคลิปกะว่าตัวสุดท้ายจะปิดคลิป อ่ะ ตักเลย เดียว ตะโกกตัวสุดท้ายวันนี้